สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกพักเสียอย่างเดียวโอ้ยมันมีกะปิพริกเขาแล้วแจกร้านที่เราเปิดใหม่ต้องไปซิมมันจะเสียบอีกร้านเปิดใหม่ตรงขามเองเสียบมาจากรีบกินจะไปทำงานต่อทำงานยังไม่เสร็จกินก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องเปื่อยได้แต่ว่าเนื้อเปื่อยไหมเนื้อเปื่อยได้ไรอร่อยดีถ้าลูกค้ารู้นะถึงอยู่ได้นานก็อร่อยเนื้อเปื่อยใจเนื้อหนองไร่ไม่กินข้างนอกหรอกเครื่องบินจะมาเด้อเครื่องบินจะมาเด้อเครื่องบินหวานแล้วหวานได้หลายมือแล้ว2 มือ 3 มือแล้วเลยนอนเปิดพัดลมร่มแล้วแต่ว่าไข้ก็หนาวอยู่มากหนาวขี้รถหนาวทักจอกหนักเปล่าไม่อย่าบดไหมเหมือนทีแล้วก็จะไปทำงานต่อเพียงงานบ้านมีเดียวเพียงก่อนแจนี่ได้เลยยังไม่กินตัวอ้อยหน่อยนึงอ้อยก้นอยากน้ำน้อยนึงพ่อประวัติสิบาทถึงฝากโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ